ชั่วโมงโรแมนต์ของคุณเป็นแบบไหนโรแมนต์ผ่านมือถือหรือมาด้วยตัวเองโรแมนต์กับมือถือหรือโรแมนต์กับเขาโรแมนต์โชว์โซเชียลหรือโรแมนต์โชว์ว่ารักวาเลนไทน์นี้วางมือถือบ้างเพื่อชั่วโมงโรแมนต์ที่แท้จริงกับดาวนี่โรแมนต์1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มตรงดาวนี่โรแมนต์